สวัสดีครับPPT Channel ครับแบรนด์ Waxy ครับเขาทำเรื่องอย่างนี้แล้วครับเพราะว่าเขาได้คิดค้นเมาส์รูปทรงใหม่ขึ้นมาครับคืออย่างแรกเลยที่ผมต้องชื่นชมแบรนด์ Waxy คือเขาเป็นแบรนด์ที่จะมีอะไรใหม่ๆมาเสมอครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของรูปทรงครับแล้วก็เมาส์เกมมิ่งจากแบรนด์ Waxy เป็นแบรนด์ที่ผมทำรีวิวค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าความถนัดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันคือถ้าเกิดผมบอกในคลิปนี้ว่าเมาส์ตัวนี้ผมใช้แล้วเข้ามือผมมากเลยแต่มันก็อาจจะไม่เข้ามือเพื่อนๆก็ได้เพราะฉะนั้นคลิปวันนี้ผมจะเล่าความรู้สึกในการใช้งานเมาส์ตัวนี้ครับที่เป็นรูปทรงใหม่ตัวนี้ครับขอจะมาก่อนรีวิว Waxy NP01S Ergo ครับก่อนอื่นเลยนะครับคลิปวันนี้สนับสนุนโดย MSR ครับซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ Waxy ในไทยอย่างเป็นทางการครับต้องขอบคุณ MSR ด้วยนะครับที่ใจดีกับช่องเรามาโดยตลอดครับอย่างแรกที่จะให้ดูเลยคือตัวกล่องนะครับเพราะว่าตัวกล่องมาในรูปแบบใหม่ครับเป็นกล่องเหลี่ยมๆอย่างนี้เลยมีไซส์เล็กมากนะครับแล้วก็นี่คือหน้าตาของเจ้า NP01S Ergo ครับนี่นะครับเป็นสีมิลนะครับซึ่งทาง MSR ได้นำเข้ามาขายไม่กี่สีนะครับตัวรับครับพื้นด้านล่างเป็นยางครับแล้วก็ตัวนี้จะเขียนเลยนะครับว่า 4K Receiver ครับสายเคเบิลครับเป็นสายยางครับซึ่งจริงๆของมีแค่นี้เลยนะครับแล้วก็เขาไม่มีพวกฟีดเมาส์หรือว่าพวกกริปเทปนะครับเมาส์ตัวนี้ครับไซเจน NP01S Ergo นะครับซึ่งแบรนด์ไซเจนเนี่ยเขาก็จะเป็นแบรนด์ย่อยของ Waxy นะครับแล้วก็คำว่า NP นะครับย่อมาจาก Noppo นะครับซึ่งเป็นชื่อของคนที่คิดค้นเมาส์รูปทรงนี้นะครับแล้วก็ Noppo เนี่ยเพิ่งเสียไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับต้องขอบคุณ Noppo ครับที่ได้สร้างสรรค์อะไรใหม่ๆนะครับให้กับวงการเกมของเราครับซึ่ง Noppo เนี่ยเขาเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นตำนานของวงการเกม Counter Strike ของญี่ปุ่นครับอย่างที่บอกนะครับคลิปวันนี้ผมจะแชร์ในมุมมองของผมนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของน้ำหนักครับเจ้า Ergo ตัวนี้นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 59.5 นะครับซึ่งเรื่องของน้ำหนักมันแล้วแต่คนจริงๆนะครับบางคนชอบเมาส์เบาบางคนชอบเมาส์หนักนะครับแต่สำหรับผม 59.5 ในปี 2025 ผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับซึ่งเรื่องเนี้ยมันแล้วแต่คนจริงๆนะแต่ในความเห็นส่วนตัวของผมคือเมาส์เบาไม่ใช่เมาส์ที่ดีเสมอไปครับยิ่งเมาส์ที่หนักนะครับมันก็จะเพิ่มความนิ่งนะครับแล้วก็โครงสร้างต่างๆก็จะมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นมากไปด้วยนะครับซึ่งอันนี้แล้วแต่คนจริงๆนะครับเมาส์หนักไม่ผิดเมาส์เบาก็ไม่ผิดครับซึ่งเมาส์ของ Waxy ตัวหลังๆก็จะมีน้ำหนักที่เบาลงเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดไล่มาตั้งแต่เวอร์ชัน NP01 ตัวปกติก็อยู่ที่70กว่ากรัมนะครับ E1 อยู่ที่61นะครับแล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ59เรื่องของรูปทรงนะครับ NP01S Ergo นะครับมันคือส่วนผสมระหว่าง NP01S ตัวปกตินะครับกับเมาส์ทรงเออร์โกนอมิกหรือว่าเมาส์ทรงมือขวาอย่าง E1 นะครับ2ตัวนี้ครับผสมกันนะครับเลยได้เป็นตัวนี้ครับอันนี้หลักเกณฑ์ง่ายๆเลยนะครับเรื่องของรูปทรงนะครับวิเคราะห์คร่าวๆนะครับถ้าเกิดเราหันด้านล่างตัวเมาส์นะครับทั้ง3ตัวมันจะมีความคล้ายๆกันเลยนะครับคือส่วนบริเวณฝั่งขวาส่วนบริเวณนิ้วโป้งเนี่ยมันจะมีความเว้าเข้าไปนะครับเพียงแต่ว่า NP01S นะครับตรงนี้จะมีความเว้าเยอะที่สุดนะครับผมบอกก่อนตัวที่อยู่ในผมอันนี้เป็น NP01S เวอร์ชันแรกนะครับซึ่งเขาจะมี NP01S เวอร์ชัน2 V2 นะครับซึ่งเวอร์ชัน V2 เนี่ยส่วนบริเวณตรงเนี้ยมันจะไม่เว้าเท่านี้นะครับมันจะมีความขยับขึ้นมาหน่อยจะมีความตื้นขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้จะมีความเว้าเยอะที่สุดนะครับแล้วก็เวอร์ชัน Ergo ที่อยู่ในมือผมนะครับมันจะมีความตื้นมากที่สุดนะครับคือส่วนบริเวณตรงเนี้ยมันจะไม่เว้าเท่าเวอร์ชันแรกเพื่อนๆลองดูเห็นไหมตรงเนี้ยเวอร์ชันแรกนะครับมันจะมีความโค้งจะมีความเว้านะครับส่วนบริเวณตรงนี้จะมีความตื้นขึ้นมาหน่อยนะครับทำให้ส่วนบริเวณกิฟจับส่วนตรงกลางตรงนี้ครับเวอร์ชัน Ergo จะมีความกว้างที่สุดนะครับส่วนเวอร์ชันแรกจะมีความแคบที่สุดเวอร์ชันแรกเนี่ยมีความกว้างอยู่ราวๆประมาณ 56.3 นะครับส่วนเวอร์ชัน Ergo นะครับอยู่ที่ประมาณ 57.7 นะครับก็นั่นแหละตัวนี้จะมีความกว้างกว่านิดๆนะครับแล้วก็เจ้า E1 นะครับหรือว่าทรงมือขวาจ๋าๆเลยตรงนี้ก็จะกว้างที่สุดนะครับจะไม่ค่อยตื้นเท่าไหร่เลยแล้วก็จุดเด่นของเมาส์ทรงเออร์โกนอมิกเมาส์ทรงมือขวานะครับคือส่วนของสวิตช์คลิกนะครับมันจะมีความเอียงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับส่วนจุดเด่นของ NP01S นะครับคือสวิตช์จะไม่มีความเอียงเลยนะครับส่วนเจ้า Ergo นะครับอย่างที่บอกเขาจะเอา2ตัวนี้รวมกันนะครับเลยได้มาเป็นสวิตช์แบบนี้ครับคือมันจะมีความเอียงหน่อยๆนะครับมันจะไม่ตรงแบบ NP01S เวอร์ชันแรกนะครับมันจะมีความเอียงหน่อยๆแต่ก็จะไม่เอียงเท่าเวอร์ชัน E1 ที่เป็นทรงมือขวาจ๋าๆนะครับด้านหลังก็เหมือนกันเนี่ยสังเกตนะครับมันจะมีความเอียงหน่อยๆใช่ไหม Ergo จะมีความเอียงหน่อยๆนะครับส่วน NP01S เวอร์ชันแรกนะครับมันจะไม่มีความเอียงเลยมันจะมีความเป็นสมมาตรนะครับซึ่งทาง Waxy เขาก็ได้เปิดโหวตนะครับว่าลูกค้าของเขาเนี่ยชอบจุดวางนิ้วโป้งแบบไหนนะครับแบบที่มีความลึกแบบนี้หรือแบบที่มีความตื้นแบบนี้นะครับซึ่งผลโหวตออกมานะครับคนชอบตัวนี้ครับชอบการที่
จุดวางนิ้วโป้งมีความลึกเข้าไปนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมก็ชอบแบบนี้เหมือนกันนะผมรู้สึกว่าเราจะแบบจิกตัวเมาส์ได้ดีกว่ามันจะมีความ aggressive มากกว่าแล้วก็ผมแอบรู้สึกว่าไอ้ร่องลึกๆแบบเนี้ยเราสามารถยกตัวเมาส์เปลี่ยนเป้าอ่ะสามารถยกได้ง่ายกว่าแบบนี้นะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะซึ่งแต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเจ้าErgoตัวนี้ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเมาส์ที่มีไซส์ขนาดใหญ่กว่า NP01S เวอร์ชันปกติขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับจะมีความเต็มไม้เต็มมือมากกว่านะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาบวกความเป็น Ergo เนี่ยทำให้เมาส์ตัวนี้สามารถจับได้สบายมากกว่าตัวนี้นะครับตัวนี้เวลาจับผมแอบเกรงมือนิดนึงนะครับตัวนี้จะมีความสบายมากกว่าแล้วก็ด้วยความที่เขามีการเอียงเล็กๆแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันจะเข้ากับความเป็นธรรมชาติของมือคนเรามากกว่าคือเวลาเราวางมือไว้กับโต๊ะอ่ะมือคนเรามันจะมีความเอียงเล็กๆไว้เพื่อนๆลองสังเกตดูแล้วกันเพราะฉะนั้นเมาส์ทรง ergonomic มันจะมาให้ความเป็นธรรมชาติให้ความสบายในการจับมากกว่าถามว่าตัวไหนสบายมากกว่าผมขอตอบว่าErgoนะครับแต่ถ้าถามว่าตัวไหนจิกได้ดีกว่ายกได้ดีกว่ามีความ aggressive มากกว่าผมขอตอบว่าเป็น NP01S เวอร์ชันปกติแล้วก็การจับผมรู้สึกว่าเมาส์ตัวนี้ด้วยความที่มันใหญ่ขึ้นนะครับคนที่จับแบบปาล์มกริปน่าจะโอเคเลยคนมือเล็กจับปาล์มกริปจับตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเป็นคอเพลเยอร์อยู่แล้วนะครับก็ด้วยความที่ร่องตรงนี้ครับมันมีการซัพพอร์ตกับนิ้วโป้งของผมนะครับถึงแม้มันอาจจะจิกไม่เท่าตัวแรกแต่มันก็มีส่วนที่ซัพพอร์ตนิ้วโป้งนิดๆนะครับให้สามารถจับแบบคอกริปได้อย่างดีเลยแล้วก็ด้วยความที่ส่วนบริเวณตรงนี้มันจะแทงอุ้งมือนะครับรู้สึกว่ามันซัพพอร์ตอุ้งมือดีนะครับสำหรับคนที่ชอบเมาส์ที่มันมีอะไรดันอุ้งมือนะครับอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปครับถนัดของผมกับถนัดของเพื่อนๆมันไม่เหมือนกันนะครับจะให้ไปลองที่ร้านก็ไม่ได้อีกนะครับเพราะว่าแว็กซี่ไม่มีให้ลองนะครับแต่ก็นั่นแหละผมคิดว่าเมาส์ตัวนี้เหมาะกับคนที่ชอบจับแบบปาล์มกริปหรือคอกริปนะครับคิดว่าโอเคคนที่จับแบบฟิงเกอร์ทิปคิดว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่หนัก60 กรัมคิดว่ามันจะเป็นภาระต่อนิ้วเรามากกว่านะครับแล้วก็คนที่ชอบเมาส์ทรงไฮบริดนะครับหรือว่าชอบเมาส์ทรง ergonomic มันอาจจะไม่ได้Ergoจ๋าแบบพวกทรง EC หรือ E1 นะครับแต่มันก็แอบมีความสมมาตรมาผสมนิดๆคิดว่าเป็นรูปทรงใหม่ที่น่าลองนะครับแล้วก็จับไม่ยากคิดว่าจับไม่ยากครับอาศัยการปรับตัวนิดหน่อยก็ได้แล้วเรื่องของพื้นผิวผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Waxy เหมือนกันนะเพราะว่าพื้นผิวเขาเคลือบมาดีโคตรเลยนะครับก็มีความหนึบดีนะครับเหงื่อออกก็ตัวเมาส์ไม่เลอะนะครับเรื่องของงานประกอบครับด้วยความที่60 กรัมมันก็ไม่ใช่เมาส์เบานะครับทำให้โครงสร้างข้างในมันมีความแข็งแรงมากพลาสติกหนามากนะครับแน่นอนงานประกอบดีโคตรครับพื้นด้านล่างเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับก็เปลี่ยนเป็นแบบโยกแล้วนะของเดิมเขาจะกดค้างใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเป็นปุ่มปรับเปลี่ยน DPI polling rate แล้วก็พวกdebug time นะครับซึ่งถ้าเกิดเรากดสั้นๆก็จะเป็นการเปลี่ยน DPI ใช่ไหมไฟจะขึ้นตรงคำว่า DPI แต่ถ้าเกิดกดค้างครับกดค้างก็จะสลับไปปรับ polling rate นะครับนี่ตรงกลางเป็น polling rate นะครับเซนเซอร์ครับก็ใช้เป็น PICART 3950นะครับซึ่งเขามีการทำงานร่วมกับ PICART นะครับในการดีไซน์เรื่องของเทคโนโลยีข้างในครับเพราะฉะนั้นเรื่องการทำงานของเซนเซอร์แล้วก็ระบบส่งสัญญาณครับหายห่วงไม่มีปัญหาครับตำแหน่งเซนเซอร์ผมคิดว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงนิดๆคือมันจะมีความตรงกับScore Viewมากขึ้นรุ่นแรกนะครับตำแหน่งเซนเซอร์กับScore Viewมันจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับมันจะมีความเอียงนิดๆนะครับส่วนเวอร์ชันErgoจะมีความตรงดิ่งเลยนะครับตำแหน่งScore Viewตำแหน่งตรงกลางตรงนี้มันจะมีความตรงกับตำแหน่งเซนเซอร์ตรงกลางมากกว่านะครับซึ่งอันนี้มันอาจจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเราอาจจะไม่ค่อยสังเกตผลเท่าไหร่อีกหนึ่งสิ่งที่ดีงามคือเรื่องของสวิตช์คลิกนะครับที่ทาง MSR ลงข้อมูลไว้เขาใช้เป็น Huano Blue Shell Pink Dot นะครับแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจข้อมูลเหมือนกันเพราะว่าก็ไปดูคลิปของพี่จีนที่เขาแกะเมาส์นะครับเขาก็เป็นออมรอนนะอันนี้ขอข้ามไว้แล้วกันเรื่องนี้นะครับสวิตช์คลิกมีความนิ่งโคตรเลยผมคิดว่าน่าจะเป็นของการดีไซน์ปุ่มข้างในนะครับเพราะว่าตัวโครงกับตัวสวิตช์เนี่ยเขาจะมีการติดกันตามภาพนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้สวิตช์มีความนิ่งโคตรเลยจะไม่มีความวอบเบิลจะไม่มีความโยกซ้ายขวาเลยอันนี้ผมลองเอานิ้วโยกแตะดูนะครับสวิตช์นิ่งมากนะครับแล้วก็ฟีลลิ่งการคลิกผมรู้สึกว่ามีความคมดีมีความคมสแปมได้รัวแล้วก็เด้งกลับได้ไวคือกดปุ๊บมันจะเด้งกลับเลยเด้งได้ไวมากๆนะครับฟังเสียงคลิกนิดนึงเป็นสวิตช์ที่คลิกไวว่ะคลิกไวโคตรแล้วก็Score Viewเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นครับเพราะว่าเขาดีไซน์มาเพื่อCounter Strike Player นะเพราะฉะนั้นScore Viewจะมีความนิ่งแบ่งสเต็ปชัดเจนเงียบนะครับแล้วก็กดได้ดี Backward Forward นะครับอยู่ในตำแหน่งที่โอเคครับอันนี้ปุ่มแยกกันแล้วนะครับก็กดได้สะดวกมากขึ้นสิ่งที่ดีงามเลยนะครับคือ Waxy ตั้งค่าผ่านเว็บได้แล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเริ่มจากเวอร์ชันไหนนะแต่ผมเพิ่งเคยใช้แล้วกัน
ก็เข้ามาหน้าแรกนะครับจะเป็นหน้าแบบรายงานผลนะว่าเมาส์ตัวนี้เราเซตอะไรไว้บ้างนะครับข้ามไปแล้วกันนะครับตรงนี้จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเรื่องของแบตผมลืมบอกผมคิดว่าเขาใช้แบตก้อนเล็กพอสมควรเลยนะเพราะว่า polling rate 1,000 นะครับจะใช้ได้ที่ประมาณ110 ชั่วโมงมั้งแล้วก็ถ้าเกิดเปิดโหมดการแข่งขันนะครับโหมด competitive เนี่ย polling rate 1,000 จะใช้ได้ที่ประมาณ38 ชั่วโมงแล้วก็ polling rate 4,000 นะครับใช้ได้ที่30 ชั่วโมงครับแท็บที่2ครับเรื่องของ DPI นะครับเซตได้4สเตจเนอะแล้วก็ตรงนี้ click latency นะครับผมแนะนำประมาณ2 ถึง 4นะครับ0ไม่แนะนำนะครับ polling rate นะครับสูงสุดที่ 4,000 แต่สังเกตนะครับผมจะปรับได้แค่ 1,000 นะครับเพราะว่าผมใช้โหมด standard อยู่เดี๋ยวเล่าต่อไปแล้วกันแท็บที่3ครับเป็นการทำงานของเซ็นเซอร์นะครับเขาจะมีให้เลือก2โหมด smooth responsive กับ stable control อันเนี้ยเอาจริงๆนะเขาบอกว่ามันจะเหมาะกับการที่เวลาใช้polling rate 4,000 น่ะแล้วก็มาเลือกโหมดตรงเนี้ยมันจะเห็นผลนะครับแต่ผมไปลองเทสมาแล้วนะครับปรับเป็นpolling rate 4,000 แล้วก็ลองใช้โหมดทั้ง2โหมดนี้อันแรกนะครับ smooth and responsive เท่าที่เล่นนะครับเท่าที่ได้ลองผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับพวกเกมที่ต้องอาศัยการแทร็กเป้าพวก Overwatch Apex Call of Duty ผมคิดว่าควรจะใช้อันนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีการจิกเป้าที่ดีมากเลยมันจะมีความลื่นจะมีความเนียนในการลากเป้าส่วน stable and control ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาเขียนไว้เลยนะครับว่ามันเหมาะกับการเล็งแบบ micro adjustment ซึ่งมันจะเหมาะกับพวก tactical shooter พวก counter strike พวก Valorant นะครับมาใช้อันนี้ผมรู้สึกว่าเวลาค่อยๆขยับเป้าตัวนี้จะดีกว่านะครับแต่ส่วนตัวผมนะเท่าที่ได้ลองใช้ทั้ง2โหมดผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแตกต่างอะไรกันขนาดนั้นแต่มันอาจจะเป็นความต่างเล็กๆที่เราอาจจะคิดไปเองก็ได้นะครับซึ่งส่วนตัวผมก็แนะนำอย่างที่บอกไปนะครับอันบนนะครับจะมีความแทร็กนะครับอันล่างจะมีความ stable มีความเสถียรมีความเล็งแบบ micro adjustment ได้ดีกว่านิดๆนะครับแต่โดยรวมคล้ายๆกันแหละเชื่อผมซึ่งเรื่องนี้นะครับ Waxy เขาเขียนไว้เลยนะครับว่าคุณต้องมาลองเองนะครับอย่าเชื่อคนรีวิวแล้วกันหน้านี้ครับก็เป็นเรื่องของการเลือกโหมดครับ competitive นะครับแล้วก็จะมีให้เลือกปรับ motion sync จะเป็นแบบปิดหรือเปิดนะครับคือถ้าเกิดเราเลือกเป็นโหมด competitive นะครับหรือว่าโหมดแข่งขันนะครับเราสามารถปรับ polling rate สูงสุดได้ที่ 4,000 นะครับแต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นโหมด standard เราจะสามารถปรับ polling rate สูงสุดได้ที่ 1,000 นะครับก็ตามนี้เลยโหมดการแข่งขันก็จะกินแบตมากขึ้นแต่ก็จะมีการส่งสัญญาณที่ต่ำมากขึ้นมีค่า ultra low latency อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ motion sync มันเลือกเอาแล้วกันว่าจะเลือกแบบปิดหรือเปิดนะครับ Liberty แทนครับ2ค่า low กับ high ครับสิ่งสำคัญในคลิปนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกในการใช้งานครับเพราะว่าเรารู้เรื่องของรายละเอียดต่างๆไปก็เท่านั้นแหละผมอยากจะแชร์อย่างนี้ครับคือเมาส์ตัวเนี้ยมันเป็นส่วนผสมระหว่างทรงสมมาตรกับทรงมือขวานะครับมีความผสมกันดึงส่วนนี้มานิดนึงนะครับรวมกันได้เป็นรูปทรงประมาณนี้ซึ่งมันเป็นรูปทรงที่ใหม่มากในตลาดแล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีใครก๊อปนะครับที่จีนก็ยังก๊อปไม่ทันนะครับเพราะว่าเป็นรูปทรงใหม่มากความรู้สึกของผมคือพื้นด้านล่างด้วยความที่มันมีความเอียงมีความแทงอุ้งมือเราแล้วก็ส่วนบริเวณตรงนี้มันจะมีความเว้าให้นิ้วโป้งเราได้จิกได้วางส่วนบริเวณตรงนี้ผมชอบมากมันจะทำให้เราจับได้กระชับขึ้นมากนะครับแล้วก็คนที่จับพวกaggressive claw จะชอบอะไรแบบนี้มากซึ่งส่วนตัวผมจับแบบนั้นนะครับผมชอบรูปทรงตรงนี้มากแล้วก็ด้วยความที่ผสมความเป็นเมาส์ทรงมือขวาเข้าไปคือมีความเอียงในส่วนท้ายมีความเอียงในส่วนท้ายแล้วก็มีความเอียงในส่วนของสวิตช์ผมรู้สึกว่าเราจะมีความจับได้กระชับได้คล่องแคล่วกว่าเมาส์ทรงมือขวาจ๋าๆคือเมาส์ทรงมือขวาจ๋าๆที่มันจะมีความเอียงมากๆผมรู้สึกว่ามันแอบมีความเทอะทะแอบมีความแบบคือมันมั่นคงก็จริงนะครับแต่เวลาเราจะลากเป้าแบบแทร็กเยอะๆตวัดเมาส์จากซ้ายไปขวาผมรู้สึกว่ารูปทรงนี้จะจับได้คล่องแคล่วมากกว่าจะลากเป้าได้คล่องแคล่วมากกว่าเมาส์ทรงมือขวาจ๋าๆอย่างพวก E1 หรือพวก EC สรุปง่ายๆอีกครั้งนะครับเมาส์ตัวนี้สามารถจับได้กระชับกว่าเมาส์ทรงสมมาตรทั่วไปแล้วก็จะมีความคล่องแคล่วมีความคล่องตัวกว่าเมาส์ทรงมือขวาจ๋าๆนะครับคือมันจะดึงจุดเด่นของแต่ละด้านมาแล้วกลายเป็นรูปทรงประมาณนี้แล้วก็เมาส์ตัวนี้มันเป็นเมาส์สายแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นความมั่นคงของสวิตช์ผมรู้สึกว่าโคตรดีเลยเมาส์ตัวนี้สวิตช์โคตรนิ่งเลยน่าจะเป็นจุดเด่นระดับต้นๆของเมาส์ตัวนี้เลยเมาส์ตัวนี้สวิตช์นิ่งมากนะครับรูปทรงโอเคมากนะครับงานประกอบดีมากนะครับแล้วก็ด้วยความที่ตั้งค่าผ่านเว็บได้แล้วซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีของ Waxy นะครับว่าเขาเริ่มมีการพัฒนาอะไรที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับข้อสังเกตน่าจะเป็นเรื่องของราคานะครับเพราะว่าแบรนด์ Waxy นะครับเป็นราคาที่อยู่ในขั้นท็อปนะครับราคาเทียบเท่าพวก Logitech หรือ Razer เลยนะครับแต่ก็MSR นะครับเขาก็จะมีประกันศูนย์ไทยอยู่นะครับแล้วก็ที่ผมดูในแอปส้มในตอนนี้นะครับสีก็มีไม่กี่สีแล้วนะครับแต่ด้วยเรื่องของราคานะครับที่อาจจะต้องมีการลงทุนนิดนึงมันก็จะมีความเสี่ยงนิดนึงนะครับซื้อมาแล้วจับไม่เข้ามือก็อาจจะเกิดกับเพื่อนๆก็ได้นะแต่ก็นั่นแหละถ้าเกิดใครงบถึงหรืออยากจะหาความแปลกใหม่ในชีวิตนะครับก็มาลองเจ้า MP01S Ergo ตัวนี้แล้วกันนะครับ